เนาะเนี่ยไอ้ตุ้งแช่ว้าวอันนี้ตุ้งแช่อันนี้แช่บ๊วยอันนี้นักมวยโอ้โหนักมวยนี่ก็จิกจังเลยเลี้ยงนกเลี้ยงหมาเนี่ยเถอะโตก่อนเถอะเดี๋ยวก็ปล่อยน้องนะกินแล้วพี่ยังเรื่องมากลีลาอยู่เลยหัวงอกเนี่ยหัวงอกเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมันหัวงอกเนี่ยเห็นไหมเนี่ยไอ้แช่บ๊วยเนี่ยหัวงอกเนี่ยไอ้นักมวยเนี่ยหัวก็งอกเนี่ยอู้จิกจังเลยว่ะ